จันทร์ฐานพระเกตหรือสองฐานเก้าจันทร์เนี่ยผู้หญิงหรือจริตมารยาพระเกตในสิ่งเล่นลับลึกลับเพราะจันทร์เจอพระเกตเมื่อไหร่ก็จะเป็นผู้หญิงลึกลับเล่นลับหรือเป็นของที่มันเล่นลับเช่นเกี่ยวกับพวกการทำเสน่ห์นางกวักกุมารทองรักยมหรือการกระทำอะไรที่ให้เกิดขึ้นระหว่างผู้หญิงกับสิ่งเล่นลับเวลาดาวจรมาถึงหรือปีนั้นจรมาถึงเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลเช่นไปต่างประเทศอยู่ๆปุบปับมีเหตุต้องไปบางทีกระทบปัตตนิเกี่ยวกับเรื่องคนรักนะครับเดินเข้ามาหรือคนรักเนี่ยจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเล่นลับต่างๆเพราะเจอพบไหนดาวนั้นเกิดความเล่นลับในปีนั้นจันทร์เนี่ยนะครับเรื่องของจริตมารยาบางคนจันทร์ฐานพระเกตกระทบปัตตนิความรักเศร้าหมองก็มีเพราะคนที่มีพระเกตอยู่ในดวงโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดมีดาวไปกระทบกับปัตตนิปัญหาความรักตั้งแต่อดีตชาติที่ทำให้ตัวเองหาจุดยืนไม่ได้นะครับเพราะเกิดมาปีนี้ชาตินี้ปีคือเกิดมาชาตินี้ตกปีไหนก็ตามปีนั้นความรักระวังมีปัญหาถ้าดาวกระทบแต่ถ้าเกิดทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งเล่นลับดีครับโหราศาสตร์ในดีนะครับเกี่ยวกับความเชื่อในดีเกี่ยวกับเรื่องของยาแผนโบราณนวดแผนไทยพวกนี้ดีหมด